binge eating ปะก็คือคลั่งผอมกับกินไม่หยุดก็ถูกสั่งให้ลดน้ำหนักประมาณ 53 ช่วงที่พีคที่สุดเลยคือน้ำหนัก 39 ผอมจนเห็นกระดูกอะฮัลโหลสวัสดีค่ะทุกคนเล่าให้ฟังนะคะวันนี้นะคะเราอยู่ที่ไคเซ็นเอกมัยนะทุกคนไคเซ็นตอนนี้นะคะเรามีนัดกับเพื่อนเรา1คนที่เขาเนี่ยมาจากภูเก็ตเลยทุกคนแบบบินมาเพื่อรายการนี้เลยจริงๆนะคะเพราะว่าวันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องของปัญหาสุขภาพที่เขาเคยเป็นซึ่งเรารู้สึกว่ามันเป็นปัญหาสุขภาพที่ผู้หญิงหลายๆคนโดยเฉพาะวัยรุ่นก็อาจประสบพบเจอกันแต่ก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองเป็นหรือเปล่าหรือว่าอาจจะไม่กล้าไปหาหมออะไรอย่างนี้เราก็เลยจะมาพูดคุยกับเขากันซึ่งปัญหาสุขภาพที่เราจะมาคุยในวันนี้นะคะก็คือปัญหาเรื่องคลั่งผอมทุกคนใครรู้จักบ้างแบบ anorexiaยังไม่ได้เชิญโอเคขอโทษแล้วก็ นอกจากนี้นะคะคือเขาเนี่ยไม่ใช่แค่เป็นปัญหาสุขภาพเดียวนะทุกคนคือมีปัญหาสุขภาพอีกอย่างหนึ่งเลยก็ยังไม่ได้เชิญยังอีกมีปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะคะก็คือเป็นเรื่องของการกินไม่หยุดทุกคนซึ่งอันนี้ก็แอบสงสัยเหมือนกันว่าเอ๊ะเราเป็นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าวันนี้คือเราก็เลยจะมาคุยกับเขาว่าเอ้ยเจอปัญหานี้ยังไงไปหาหมอยังไงแล้วก็เข้ามาเลยก็ได้เข้ามาเลยก็ได้สวัสดีค่ะพี่ซี่กฤษฎีสุขสวัสดิ์ค่ะปกติคริสซี่กินอะไรคือเป็นคนชอบอาหารเช้ามากรู้สึกว่าการที่วันนั้นจะดีหรือไม่ดีอะขึ้นอยู่กับอาหารเช้าเลยจริงๆฉะนั้นแบบจะเลือกร้านอาหารที่เขามีร้านอาหารเช้าดีและที่นี่ก็เป็นที่หนึ่งที่แบบอาหารเช้าเขาเลิศอยู่แต่คือตอนนี้คือเวลาประมาณบ่ายสามแต่ว่าเราจะกินอาหารไม่เป็นไรอาหารเช้าเราจะกินวันไหนก็ได้เมื่อไหร่ก็ได้เราจะกิน5 ทุ่มก็เป็นอาหารเช้าได้อยู่นะคือที่เราพอรู้มาคริสซี่เคยเป็น anorexia แล้วก็ binge eating ปะก็คือคลั่งผอมกับกินไม่หยุดตอนนั้นคือเป็นตอนอายุเท่าไหร่ประมาณ15-16ประมาณนี้ตอนนั้นเข้าวงการยังเข้าแล้วนี่ป้าSix Senseใช่ตอนนั้นประมาณเริ่มต้นตอนนั้น14นั่นดูตอนนั้นใช่ตอนนั้น14แล้วก็เริ่มมาเป็นหนักๆคือตอน15-16มันดูเป็น2ปัญหาที่แบบต่างกันมากๆเลยเนาะแล้วอันนี้คือแบบคริสซี่เป็นอะไรก่อนอะไรหลังอะไรเงี้ยเป็น anorexia ก่อนแล้วก็ต่อด้วย binge eating เลยเล่าให้ฟังหน่อยได้ป่ะว่าตอนแรกอาการมันเป็นยังไงบ้างตั้งแต่ตอนแรกเลยคือต้องเกริ่นก่อนว่าโอเคมันเป็นช่วงที่เพิ่งเริ่มเข้าวงการแล้วคือแน่นอน beauty standard ในสมัยนั้นนะมันยังไม่เปิดรับความ variety ของหุ่นต่างๆมันแบบยังไม่มีใครที่ chubby ผิวเข้มมันยังไม่มีอะไรแตกต่างนอกจากการขาวและผอมณตอนนั้นนะวันนี้ก็ยังมีแต่ว่านี่ว่าปัจจุบันเนี้ยมันยอมรับมากขึ้นแต่ณตอนนั้นคือแบบ no เลยเว้ยทุกคนซึ่งณตอนนั้นโอเคได้แหละขาวแต่ติดเรื่องแค่หุ่นแน่นอนเป็นเรื่องปกติของเวลาเข้าวงการก็คือทุกคนก็จะแบบลดน้ำหนักนะจะได้สวยนู่นนี่นั่นก็ถูกสั่งให้ลดน้ำหนักตามปกติซึ่งแน่นอนเราก็แบบเพิ่งเข้าวงการแล้วเราก็ยังเด็กเราก็ไม่มีการที่จะแบบตั้งคำถามกับใครหรอกว่าเฮ้ยทำไมต้องลดด้วยต้องลดเท่าไหร่แล้วก็ใครสั่งให้ทำอะไรก็คือทำตามอย่างนั้นอันนี้คือแบบโดนสั่งมาให้ลดเหรอใช่นะตอนนั้นคือแบบช่วงแรกๆนะเรายังตื่นเต้นก็ลดน้ำหนักเร็วมากเพื่อที่จะไล่แบบเปิดตัวมาแบบสวยๆแบบที่เขาต้องการคืออยากทำให้ทุกคนแบบอิมเพรสกับเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วบ้านทำยังไงบ้างทั้งเรียนบัลเล่ต์ทั้งออกกำลังกายแล้วก็อาหารเนี่ยคือตัวเด็ดเลยก็คือตัดเกินความจำเป็นอะตัดแป้งตัดของทอดตัดอะไรที่มันแบบจริงๆมันกินได้อะแต่คือมันกลัวไปเลยว่าเรากลัวลดน้ำหนักไม่ทันตอนนั้นก็เลยลดไปเยอะมากแบบเป็น10 โลภายในไม่กี่เดือนอะไรอย่างเงี้ยจากเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่คิดว่าตอนนั้นอะประมาณ53ช่วงที่พีคที่สุดเลยคือน้ำหนัก39นี่คือลดในระยะเวลาประมาณกี่เดือนคิดว่าน่าจะประมาณไม่ถึงครึ่งปีอะแล้วมีอาการอื่นอะไรไหมจากการที่น้ำหนักลดเยอะเลยในระยะเวลาสั้นๆประจำเดือนมาปกติไหมผมร่วงไหมอะไรอย่างเงี้ยมีปะอันนี้ไม่รู้นะในเรื่องของคนธรรมดาทั่วไปอาการของการเป็น anorexia เนี่ยมันไม่มีอะไรที่บ่งบอกว่าแบบต้อง exactly แบบนี้อ่ะคือมันต้องเป็นอย่างนี้เท่านั้นถึงจะเป็นอ่ะคือซิว่าแบบแต่ละคนอาการไม่เหมือนกันแต่ว่าเขาก็จะมีในเป็นเช็คลิสต์แบบประมาณคร่าวๆว่าหลายๆคนอ่ะมักจะเป็นอย่างนี้และตอนนั้นคนที่ไปเช็คให้ซี่คือแม่พอแม่เริ่มกังวลแล้วว่าซี่มีความแบบแปลกๆหลายๆอย่างเกี่ยวกับร่างกายฮอร์โมนอารมณ์แม่ก็เลยไปเปิดเช็คลิสต์แล้วแม่ก็เอามาเช็คว่าสิ่งที่ซี่เป็นมีอะไรบ้างก็คือสมมติว่ามี10 อย่างซี่เป็นไปแล้ว9 อย่างแน่ๆอันนี้คือแม่เป็นคนกังวลก่อนแล้วก็ไปเปิดแบบเช็คลิสต์ใช่ก็คืออย่างแรกเลยก็คือประจำเดือนไม่มาแน่นอนไม่มาเลยไม่มาประมาณ10 เดือน
ผอมจนเห็นกระดูกอะแก้มนี่คือหายเลยเว้ยคือพอยิ้มทีคือฟันล้นเลยอะแล้วก็ตาโบคือถ้าไม่แต่งหน้าคือตาโบมากแต่คือด้วยความที่เราออกกล้องเนาะเขาก็แต่งหน้าน้ำผมมันสวยอยู่แล้วแต่ถ้าไม่แต่งหน้าคือทุกคนแบบนึกว่าแบบซอมบี้เดินได้อะกระดูกนี่คือแบบจับไปคือมีแต่กระดูกอย่างนึงคืออันเนิร์ดที่แบบเป็นแบบซิว่ามันเป็นทางการแพทย์ว่าที่แบบมันจะมีขนเล็กๆขึ้นตามร่างกายอันนั้นก็เป็นมีก็คืออยู่ดีๆแบบเป็นคนจริงๆเป็นคนไม่มีขนแขนขาเว้ยอยู่ดีตอนนั้นก็มีแล้วเป็นเล็กๆขึ้นแบบจนแปลกว่าเฮ้ยมาจากไหนว่าปกติไม่มีแล้วก็มีอาการแบบเหมือนคิดว่าตัวเองอ้วนตลอดเวลาขนาดตอนนั้นที่แบบหนัก39ก็ยังรู้สึกว่าตัวเองอ้วนคือดูในกระจกแล้วรู้สึกว่าฉันต้องลดมากกว่านี้ฉันยังอ้วนอยู่ฉันไปได้มากกว่านี้แล้วก็หักโหมในการออกกำลังกายวันละกี่ชั่วโมงตอนนั้นคือไม่ได้จำกัดว่าต้องออกเยอะแต่รู้สึกว่าต้องออกทุกวันไม่ว่าวันนั้นจะเหนื่อยแค่ไหนหรือทำงานเสร็จดึกแค่ไหนอ่ะก็ต้องออกรู้สึกว่าถ้าไม่ทำฉันต้องอ้วนขึ้นอีกวันนึงฉันต้องหนักขึ้นอะไรเงี้ยคือมันเป็น mindset แบบนี้ไปแล้วอ่ะก็คือตอนนั้นที่คุณแม่เช็ค9 ใน 10อะไรเงี้ยเราพาไปหาหมอเลยไหมไม่ได้ไปกลับตัวทันคุณแม่พยายามบิวด้วยตัวเองก่อนพยายามแบบเนี่ยฟังนะแล้วก็เปิดลิสต์ให้ดูเลยว่าเนี่ยสิ่งที่พี่ซี่เป็นอย่างนี้นะลูก you're becoming an ill person อะไรอย่างเงี้ยคือแบบอยู่แบบเป็น anorexia แล้วนะแต่เราไม่ฟังใช่เพราะว่าเคยได้ยินมาว่าคนที่เป็น anorexia จะไม่รู้สึกเลยว่าตัวเองผอมแล้วก็ยังจะอยากจะลดใช่ตอนนั้นเป็นอย่างนั้นใครเตือนเท่าไหร่ก็ไม่ฟังเสื้อผ้าคือใส่ไซส์เด็กเว้ยแม่เนี่ยเป็นคนตัวเล็กมากอยู่แล้วก็คือเอาเสื้อผ้าแม่มาใส่ก็ยังหลวมอ่ะใส่กางเกงวอร์มเห็นมันหลวมแล้วดีใจอ่ะไม่ใช่ก็ใส่กางเกงวอร์มแล้วมันหลวมอ่ะคือเป็นไปไม่ได้อ่ะก็เป็นช่วงที่แบบเปลี่ยนได้เพราะว่าแม่คอยเตือนสติตลอดจนแบบยอมกลับมากินปกติแต่ก็ไม่ได้แบบอย่างเงี้ยคือก็ไม่กินอยู่ดีนะแต่ยอมกินปกติคือยอมกินข้าวเกี๊ยวน้ำยอมกินขนมปังค่อยๆกลับมากินเยอะขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมอย่างตอนนี้ยังมีอาการอยู่คือนับแคลปะเวลากินข้าวอะไรเงี้ยเห็นบางคนมันจะชอบนับแคลรวม1 วันต้องห้ามกินเกินเท่านี้อะไรใช่ไหมเนี่ยไม่ได้นับแบบนั้นแต่จะใช้วิธีการสมมติไปซูเปอร์แล้วอยากซื้ออะไรสักอย่างอ่ะจะหันดูหลังกล่องตลอดว่ามันคอนเทนกี่แคลคือจะพยายามให้แคลน้อยที่สุดอ่ะแคลไม่เกิน200หรือไม่เกิน100อ่ะจะดีที่สุดคือแบบน้ำเปล่ากูกินอะไรก่อนตอนนั้นอ่ะกินอย่างนี้ไม่ได้นะคะไม่ได้เลยอ่ะอย่างนี้คือแบบเอาไปไกลๆเลยตอนนั้นอ่ะทำไมอยู่ๆถึงเป็น binge eating คิดนี่คือเป็นต่อกันเลยเป็นต่อกันเลยเว้ยเพราะว่ามันเริ่มจากการเนี่ยพอเริ่มกินปุ๊บอะอร่อยใช่ไม่แล้วคือมันต้องย้อนกลับไปด้วยว่าตอนที่ลดน้ำหนักอะพอมันไม่กินอะระบบเผาผลาญมันพังมันแย่แล้วมันเลยทำให้ช่วงที่กลับมากินมากขึ้นอะมันแบบร่างกายมันไม่รับสิ่งพวกนั้นแล้วอะเพราะมันไม่ชินกับการต้องย่อยเยอะๆมันเลยกลายเป็นไขมันไปสะสมแทนมันก็เริ่มอ้วนขึ้นนิดนึงจนมันถึงจุดที่สวยคือกลางๆแล้วตอนนั้นทุกคนพูดว่าประมาณนี้นะกำลังสวยพอได้เริ่มกลับมากินปกติปุ๊บมันเกิดอาการโหยซึ่งนี่ก็คือเริ่มใช่อันนี้คือเริ่มต้นของการเป็นแบบ binge eating เลยพอได้เริ่มกินขนมปังแผ่นนึงอะเฮ้ยอร่อยว่ะอยากกินอีกคราวนี้เริ่มมาแผ่นที่2แผ่นที่3แผ่นที่4แผ่นที่5ถึง6บางวันหมดทั้งแบบโลฟอะจริงเหรอใช่ในรอบเดียวแล้วยิ่งทั้งกินเกินความจำเป็นบวกกับร่างกายที่ระบบเผาผลาญยังไม่กลับมาปกตินั่นแหละคือจุดที่น้ำหนักอะคือขึ้นพุ่งแบบปรี๊ดไปเลยแล้วตอนนั้นน้ำหนักขึ้นเยอะสุดเท่าไหร่จาก39พุ่งขึ้นเป็นคิดว่าประมาณ60ภายในไม่กี่เดือนทุกคนงงหมดอะจากที่ซี่แบบผอมมากอยู่ดีก็กลายเป็นแบบเด็กอ้วนคนหนึ่งเลยอะยิ่งทำงานในวงการด้วยใช่ไหมอันนั้นก็คือรู้สึกแย่ด้วยที่แบบไม่เรียกว่าไงอะเราทำงานได้ไม่ดีอะบวกกับคำวิจารณ์ที่ได้จากคนรอบข้างไม่ว่าจะเป็นแบบในวงการหรือว่าคอมเมนต์จากพันทิปคอมเมนต์จากคนดูละครอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแย่พยายามไม่อ่านใครว่าอะไรก็ทำได้แค่กลับบ้านร้องไห้ที่บ้านอะไรยังไม่ถึงขั้นช่างแม่งตอนนั้นยังคิดว่ายังไม่เก่งตอนนั้นยังไม่เก่งแล้วอย่างเรื่อง binge eating นี่คือแบบหายได้ยังไงเราไม่รู้นะว่ามันมีวิธีแก้ไงแต่เราแก้ไม่ได้เราปล่อยเลยแล้วจนวันหนึ่งเราหายเองก็คือใครไม่ชอบก็ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยคือทำอะไรไม่ได้เรามีแบ็คกราวด์ปัญหาสุขภาพของเราอะเนาะแต่ให้เรามานั่งอธิบายอย่างงี้ก็แบบไม่ใช่เรื่องก็เลยทำได้แค่ปล่อยใช้เวลานานไหมกว่ามันจะดีขึ้นอะไรเงี้ยนี่ไม่กี่ปีที่ผ่านมาบวกกับนี่ว่าระบบร่างกายมันเซ็ตตัวเองอะสุดท้ายมันก็จะเลิก binge eating เองคือมันจะเริ่มรู้สึกไม่โหยแล้วอะไม่ต้องพยายามจะหาอะไรยัดใส่ปากตลอดอะมันหายเองอะแล้วก็หลังจากนั้นอะเราก็ไม่ได้กลับไปผอมนะแต่เรารู้สึกว่าเราอยู่ในช่วงที่ร่างกายเราเฮลตี้เพื่อเราแฮปปี้กับร่างกายตัวเองแล้วเราก็สุขภาพดีอย่างตอนนี้ก็คือแฮปปี้แล้วเราว่าพริซซี่อะโชคดีนะที่แบบ recover เองได้อะไรเงี้ยเพราะจริงๆแบบหลายคนที่เป็นอะคือมันอันตรายถึงตายได้ถ้าแบบมีล้วงคอด้วยอะไรเงี้ยก็ยิ่งอันตรายขึ้นอะไรเงี้ยการเป็น anorexia คือสารอาหารมันไม่เพียงพอทุกคนกระดูกพรุนแร่ธาตุในร่างกายเปลี่ยนไปคือหลายอย่างคือมันมีคนเสียชีวิตจากสิ่งนี้อะไรเงี้ยจริงๆอะคือแนะนำว่าถ้าสมมติว่าใค
ใครฟังอยู่แล้วรู้สึกมีอาการคล้ายๆกันอะไรเงี้ยควรไปปรึกษาแพทย์เผื่อเขาจะแบบช่วยเพราะมันมียาช่วยอาการนี้ได้ว่าคริสซี่โชคดีที่คุณแม่หรือว่าคนรอบตัวมันอาจจะคอยเตือนคอยมีอะไรอย่างเงี้ยแต่ถ้าบางคนไม่มีก็อาจจะแย่ lost ไปเลย lost คือไปลึกลงกว่าเดิมใช่ ถ้าใครมีอาการเข้าข่ายอะไรอย่างงี้หรือเจอคนรอบตัวก็สามารถแบบเตือนแล้วก็แบบพาเขาแบบไปหาหมออะไรอย่างงี้ได้ แกแบบกินขนาดนี้เราไม่นับแคลอะทำไมแกแบบตัวเล็กขนาดนี้วะ คือจริงๆอ่ะคือฉันกินหนักบางมื้อเว้ยถ้าสมมติมื้อนึงกินบุฟเฟ่ต์อีกมื้อนึงจะกินเบาก๋วยเตี๋ยวอะไรอย่างเงี้ย แต่นั่นก็ไม่เบานะ เตี๋ยว1 จานมันเบาไงไม่ถือว่าไม่ได้กินแบบอักๆทุกมื้ออะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วก็แบบออกกำลังกายบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่าจริงๆคือตอนนี้เพิ่งค้นพบทางสว่างอีกทางหนึ่งนอกจากการควบคุมอาหารการออกกำลังกายอะไรเงี้ยคือเพิ่งได้ยินเรื่อง cool sculpting อะไรเงี้ยเทคโนโลยีใหม่ทางการแพทย์ที่ช่วยลดไขมันเหมือนมันเป็นเทคโนโลยีที่มันเป็นการลดไขมันที่ไม่ใช่การผ่าตัดไม่ใช่การศัลยกรรมอะไรเงี้ยเราก็เลยรู้สึกว่าอยากลองการลดไขมันด้วยความเย็นอะไรเงี้ยเห็นดาราหลายคนอยากมีซิกแพคใช่ไหมเขาไปสลายไขมันให้มันซิกแพคมันโผล่อะไรอย่างเงี้ย เฉพาะส่วนเนาะ มันทำได้หลายส่วน บางที่เหนียงเนี่ยคือมันก็เคยเป็นปัญหาของเราเหมือนกัน เพราะว่าน้ำหนักลงแต่เหนียงมันยังมีไงแบบ อะไรอย่างเงี้ย นี่ลงแล้ว แต่ว่าก็รู้สึกว่ามันเฉพาะส่วนมันก็ไปช่วยได้อะไรเงี้ย น่าลองนะ เลิศนะ เป็นทางเลือกเพิ่มเติมสำหรับคนอยากลดไขมันอะไรอย่างเงี้ยที่ไม่ใช่การผ่าตัดอะไรไม่ได้แบบรุนแรงไม่ได้อินเวสซีฟเกินก็เดี๋ยวไปดูเลยว่าบรรยากาศมันเป็นยังไงรู้สึกยังไงมันลดจริงไหม ตาดาตอนนี้นะคะฟรังก็อยู่ที่ Apex นะคะเพราะวันนี้เนี่ยฟรังจะมาทำ Cool Sculpting กันทุกคนซึ่งที่ Apex นะคะเป็นที่ที่มี Cool Sculpting ที่แรกเลยแล้ววันนี้เนี่ยฟรังจะมาทำเครื่องที่เรียกว่า Cool Sculpting Elite ซึ่งมันเป็นแบบตัวใหม่ของ Cool Sculpting อะไรเงี้ยที่มันติด2หัวได้พร้อมกันเดี๋ยวจะลองเข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญดูดีกว่าว่าถ้าแบบอย่างแบบลดต้นแขนนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยแบบมันต้องติดอะไรยังไงขั้นตอนเป็นยังไงบ้างก็เดี๋ยวเข้าไปปรึกษาผู้เชี่ยวชาญกันค่ะกันจี ซึ่งทำครั้งหนึ่งก็คือจะใช้เวลาประมาณ 3-5 นาที ใช่ไหมคะ 35 นาที โอเคจะเริ่มทำแล้วนะคะซึ่งอันเนี้ยคือฟังถามเขามาว่าแบบต้องทำกี่ครั้งอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่เขาบอกว่าจริงๆแล้วแต่คนแล้วก็แบบแล้วแต่พื้นที่ผิวแล้วก็แล้วแต่ไขมันของเราอะไรเงี้ยแต่เขาบอกว่าทำครั้งหนึ่งอ่ะมันจะแบบไขมันลดลงประมาณ 24-27% แบบ US FDA approve มาแบบนี้นะคะมันเหมือนแบบสุญญากาศดูดๆซึ่งจริงๆแล้วเหมือนพอทำแล้วอะไรเงี้ยค่ะมันอาจจะแบบมีรอยแดงได้แต่ว่าคือรอยแดงมันจะเกิดขึ้นแบบแป๊บเดียวชั่วคราวไม่เกิน 2-3 ชั่วโมงเดี๋ยวก็จะหายไปเพราะมันเกิดจากเนี่ยความเย็นไปแช่แข็งไขมันอะไรเงี้ยทำให้แบบอาจจะมีรอยแดงเกิดขึ้นได้หลังทำแต่ว่าแป๊บเดียวหายไปไม่ได้เป็นอันตรายใดๆนะฮะแต่ตอนนี้ก็รู้สึกเป็นอะไรที่แปลกใหม่ดิหรือจริงๆแล้วบางคนอาจจะแบบบอกว่าเจ็บอะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยเจ็บนะแต่ว่าไม่รู้บางคนบอกว่าเจ็บอะไรเงี้ยซึ่งอาการเจ็บอ่ะจริงๆแล้วอ่ะก็คือเกิดจากการที่เหมือนพอไขมันเราตายใช่ไหมมันร่างกายเราก็จะกำจัดเซลล์ที่ตายโดยการแบบกระบวนการอักเสบอะไรเงี้ยมันก็เลยอาจจะแบบอาจจะเจ็บจากกระบวนการอักเสบพวกนี้แต่ว่าจริงๆมันก็ประมาณ 1-2 สัปดาห์ไม่เกินอะไรเงี้ยเย็นอะเหมือนเอาน้ำแข็งมาทาบเหมือนโดนบีบแต่ไม่เจ็บนะแต่ดีนะรู้สึกเหมือนแบบมันกำลังรีดไขมันเราออกถ้าทำควบคู่กับการออกกำลังกายอะไรเงี้ยน่าจะดีจะเสร็จแล้วค่ะแบบเดียวเองรู้สึกเหมือนแบบไขมันมันกำลังโปะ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 นะคะ เสร็จแล้วไขมันตายนี่ไงมันจะแบบเป็นรอยแดงนิดนึงใช่ไหม ใช่ค่ะ เดี๋ยวแป๊บเดียวก็หายไป แต่แป๊บเดียวจะหายไป โอเคเราทำการนวด นวดนี่คือนวดก่อนไม่ให้เป็นก้อน ไม่ให้เป็นก้อน อู้มันแบบหน่วงนิดนึงนะคะทุกคนนี่คือเทคนิคการนวด ถูกต้อง ที่แบบทำให้ไม่เป็นก้อนนะคะโอเคนี่เมื่อกี้ก็ทำไปประมาณ35 นาทีนะคะไปกลับไปคาเฟ่กันดีกว่าหายเจ็บพอดี ซึ่งไหนๆคริสซี่ก็มาแล้ววันนี้เตรียมมินิเกมมาให้คริสซี่เล่นด้วย เกมอะไร กับเราเพราะเราจริงๆเราคิดว่าคริสซี่อาจจะรู้มากกว่าเราแต่จริงๆเราว่าจริงๆเราก็ชนะแหละเป็นเกมที่แบบจะให้ทายแคลของกินซึ่งจะมีของจากเซเว่น5 อย่างแล้วก็ให้ทายแคลใครทายใกล้เคียงกว่ากันได้คะแนนเยอะกว่าคนนั้นชนะแล้วถ้าคนแพ้นะก็คือจะให้เต้นเพลงใน TikTok สักเพลงหนึ่ง ต้องเอาอะไรไปเทียบกับหมอถามจริง ใครคิดเกมคะฉันก็แพ้สิ ไม่นะจริงเราไม่เคยนับเพลเลยอะ เทียบกับหมอ สิ่งนี้คืออะไร สิ่งนี้คือของกินเหรอ เป็นคูเมล็ดแคลอรี่45 กรัมค่ะ
45 กรัมเล็ก มากจะไม่เยอะ ๆ เมล็ดทานตะวันเนาะเอาซะ60 ก็จะโต40ละกัน เมล็ดทานตะวันอันนี้ทั้งหมด 110 กิโลแคล อ๋ออ่ะแต่ฉันใกล้เคียงกว่า อุ้ยแต่มันก็ไกลนะ ใช่อยู่นะแต่ว่าใกล้กว่าข้อหนึ่งฝั่งได้คะแนนไป อ่า ข้อสองเป็นของกินง่ายๆ ง่ายๆ อัน เท นี้ ม กี่ โร4 ก้อน 4 ก้อน โอ้โห น่าจะอ้วนนะเนี้ย4 ชิ้นเลยเหรอ 4 อันนี้คือ ชิ้น ต่อ 4 ชิ้นเลยเหรอ 4 ชิ้นเลย มันน่าจะอ้วนมาก 400 500 600 500 600อ่ะ600 300มันไกลกันจังเลยอะอ่ะสัก400แล้วกันอ่ะ พิซซี่400 บาง600 อ่ะ 600 และคำตอบคือ 400 กิโลแคลค่ะ เป๊ะเลยเหรอ ถูกต้อง ก็ไม่บอกว่าชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ นี่ก็คิดว่าชิ้นใหญ่ไง ไม่ได้บอกทั้งคู่เหมือนกันค่ะ โอเค1-1 ไปแล้วเรียบร้อยนะคะต่อไป ข้าวเหนียวไก่ ข้าวเหนียว ท ไก่ อด 400 แคลอรี่อันนี้คือ 260 ค่ะ เมาอ่ะ ทำไมอ่ะ มันไม่อิ่มหรอกอันเนี้ย สรุปคะแนนตอนนี้พิซซี่2 คะแนนและฟรัง1 คะแนน เอาจริงมันเป็นเทคนิคการตลาดเหมือนกันเนาะ ให้น้อยแล้วก็แคลไม่เยอะเอ้า ให้ดู มันดูแบบ ว่า อ่ะ เออ ไม่อ้วน แต่จริงๆกินประมาณ3 กล่อง ถูกต้อง ไม่อิ่มนะ ใส่น้ำใส่แป้งแซนด์วิชครัวซอง 250 คีย์เวิร์ดคือ อันนี้ครัวซองด้วยเหรอ ครัวซอง ครัวซองมันอ้วนครัวซองเคยดูครัวซองมันอ้วนกว่าปกขนมปังปกติเฮ้อครัวซองมันแบบอมน้ำมันไง หนูจะกินแค่นี้จะ300เลยเหรอ 300 เอาแล้วนี่จะช่วยแข่ง230แล้วกันตรงกลาง และคำตอบของครัวซองหมูหยองน้ำสลัดคือ380 แคลค่ะเราจะไปสิ่งที่เป็นตัวตัดสินขนมปี๊บ1 อัน อันนี้คือทั้งกล่องเลยเหรอ กล่องปี๊บเหรอ 1.2 กิโล 1.2 กิโลนี่มันเยอะขนาดไหนมันก็คือปี๊บหนึ่งใช่ไหม 900 บ้า น้อยไปเหรอ มันพันเพราะมันตั้ง1.ไม่เอาไม่ช่วย 5,000อ่ะ 2,000 แต่มันเยอะนะ หรือว่าแบบ 2,000ก็ได้ 8,000 5,000 5,000พอ5,000พอ เขาเป็นมา 3,000แล้วกัน 4,800 กิโลแคล อุ้ยอะไรวะแพงโอ้ย ยุ่งกว่านะลูก my god ก็คือ3 2นะคะพิซซี่ก็แพ้ตายในครั้งนี้ ไม่เป็นไรนะ มันก็ใกล้ๆกันไม่ได้ งั้นเดี๋ยวเลือกเพลง มีเพลงในใจแล้ว เพราะว่าช่วงนี้มันฮิตเนี่ย แต่ว่าช่วงที่ออกไม่รู้ฮิตหรือเปล่า แต่ว่าตอนเนี้ยตอนที่ถ่ายมันฮิต ใช่ มันอาจจะแบบล้าสมัยแล้ว ไป แต่ไม่ แล้ว เป็นไร เดี๋ยวคลิปนี้ออกมันจะกลับมาไว้โลกอีกครั้งเพราะมันฮิต โอเคก็เดี๋ยวบทลงโทษให้ซ้อมก่อนแล้วก็เดี๋ยวให้ไปเต้นตอนปิดคลิป แต่ว่าตอนนี้คริสซี่มีอะไรฝากถึงคนดูไหมเรื่องการดูแลตัวเองดูแลรูปร่างใด อาจจะไม่มีทิปอะไร เพราะว่าผ่านการทดลองมาหลายรูปแบบ แล้วก็อาจจะยังไม่เจอวิธีไหนที่สามารถแนะนำคนอื่นได้แบบ 100% นอกจากการแบบให้เวลาร่างกายเราปรับเปลี่ยนเอง แต่ก็คือฝากถึงในสิ่งที่ซี่คอนเซิร์นในเรื่องของ society นี้เรื่อง beauty standard ไม่ว่าคุณจะหุ่นแบบไหนสีผิวอะไรอะแต่ว่าอยู่สวยทุกแบบจริงๆ คืออยากย้ำทุกคนจริง ๆ ว่าเลิกเอาคำพูดคนอื่นที่เขาว่าแบบทำไมอ้วนไปผอมไปมาใส่ในหัวว่าคนพูดเขาพูดเสร็จเขาลืม แต่คนที่เจ็บอะ ๆ มันคือเรา แล้วนี่คือประสบการณ์คนที่แบบฟังแล้วไม่ปล่อยคือเก็บ แล้วมันทำให้มันสามารถเจ็บปวดมาได้หลายปีมาก ฉะนั้นก็แนะนำว่าถ้าทำได้อะปล่อยผ่านไป เพราะคนพวกเนี้ยเขาแบบ ไม่ได้มีผลอะไร เขาไม่มีผลอะไรในชีวิตเรา You're beautiful no matter what แล้วก็ไม่ว่าใครจะเจออะไรอยู่ก็สู้ๆทุกปัญหามีทางออก แล้วก็จงมั่นใจในตัวเองเข้าไว้แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นเมื่อคุณมีความสุขกับร่างกายตัวเอง นี่สุดยอด แล้วตอนนี้แบบมีผลงานอะไรอยากฝากอะไรไหมแบบว่าเผื่อแบบ ให้เขาติดตามถ้ามีใครอยากติดตามได้ทางไหน ซี่ก็จะแอคทีฟใน IG มากที่สุดก็คือ @caseychrissy เลยค่ะ ก็ถ้ามีอะไรหรือมีปัญหาอะไรคล้ายๆ กันสามารถ DM มาถามได้นะ พร้อมตอบพร้อมให้คำแนะนำเสมอ ได้เลยค่ะ โอเคก็สำหรับวันนี้คือปกติคือฟังก็คือเคยได้ยินได้เรียนมา แต่ว่าก็ยังไม่ได้เคยคุยกับใครที่เจอปัญหานี้จริงๆอะไรเงี้ยอันนี้เป็นครั้งแรกเลยที่ได้คุยกับคนที่เคยเจอปัญหานี้จริงๆเลยรู้สึกว่าอุ๊ยจริงๆวันนี้คือได้ความรู้เยอะมากขอบคุณคริสซี่มากที่มาออกรายการนี้แล้วมาแชร์ประสบการณ์ให้คนดูฟังรู้สึกว่าทุกคนก็น่าจะได้อะไรเหมือนกัน ก็ขอบคุณมากๆแล้วก็สุดท้ายนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้รายการของฟรังด้วยนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย วันนี้กินอะไรดีนะ
คิสซี่คาปูชิโน่ ไม่ได้แล้วคิสซี่คาปูชิโน่คิสซี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรโบต้า ได้ไม่ได้ ดาดา ไม่แล้วคือช่วยแพนดูถนนรอบข้างด้วยนะคะ รถทุกคันเห็นแล้ว มาทำข้าวไข่ นั่นแหละดิ แล้วไอ้คนชนะมันเต้นมันมาก จริงๆอ่ะอยากเต้นเองแหละอืม ใช่เพราะเมื่อกี้กินมาแล้ว เราก็เลยรู้สึกอยากออกกำลัง โอเค กายเพื่อการบาลานซ์ คิสซี่คาปูชิโน่เอสเปรสโซ่อาราบิก้าโรโบต้าอาราบันดีตอนนี้อยู่ที่ไคเซนคอฟฟี่ จะบอกว่าเขามีอีกสาขาด้วยนะคะ ที่สุขุมวิท49อะไรอย่างงี้เผื่อใครไปแถวนั้นก็แวะไปตรงนั้นได้นะคะโอเคจบจริงๆแล้วบ๊ายบาย ได้ไหมคะ คิสซี่ มันส่วนตัวแล้วอันนี้มันส่วนตัวแล้วบ๊ายบาย